หลุมอุกกาบาตไม่ได้เป็นเพียงร่องรอยความเสียหายบนดาวเคราะห์แต่คือบันทึกทางธรณีวิทยาที่บอกเล่าประวัติศาสตร์การพุ่งชนอันรุนแรงในอวกาศและยังคงเต็มไปด้วยความลับที่รอการค้นพบจากมนุษยชาติในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจความลับของหลุมอุกกาบาตที่น่าสนใจบน8วัตถุในระบบสุริยะตั้งแต่แอ่ง South Pole Aitken บนด้านไกลของดวงจันทร์ซึ่งเป็นหลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบด้วยความกว้างกว่า 2,500 กิโลเมตรไปจนถึงหลุมเฮอร์เชลบนดวงจันทร์ไมมัสของดาวเสาร์ที่มีลักษณะคล้ายสถานีอวกาศเดสตาร์จากภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ไปชมกันครับงานวิจัยหลายฉบับชี้ให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า 3 เพื่อเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำต้องใช้เวลาต่อเนื่อง 4-24 สัปดาห์หรือประมาณ 1-6 เดือนเพื่อให้ร่างกายมีระดับ DHA และ EPA ที่เพียงพอต่อการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลระยะยาวอย่างโอเมก้า 3 คุณภาพสูงจากนอร์เวย์ Clarity Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin จึงเป็นหัวใจสำคัญและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้ใจครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-puzzle หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. ดาวพุธบันทึกประวัติศาสตร์อันปั่นป่วนดาวพุธคือดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดและเนื่องจากมีชั้นบรรยากาศที่เบาบางอย่างยิ่งจึงไม่สามารถป้องกันพื้นผิวจากการพุ่งชนของอุกกาบาตได้ส่งผลให้ทั่วทั้งดวงดาวเต็มไปด้วยร่องรอยแผลเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนแต่ไม่มีหลุมใดจะยิ่งใหญ่เท่ากับแองคาโลลิสซึ่งเกิดจากการปะทะครั้งมโหฬารในอดีตแอ่งแห่งนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวถึง 1,550 กิโลเมตรและล้อมรอบด้วยเทือกเขาสูงกว่า 1 กิโลเมตรที่เรียกว่าคาโลลิสมอนเตสการปะทะครั้งนี้คาดว่าเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3,800 ถึง 3,900 ล้านปีก่อนในยุคที่เรียกว่าการระดมชนหนักครั้งหลังซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ระบบสุริยะชั้นในถูกถล่มด้วยอุกกาบาตอันหนักหน่วงแรงกระแทกมหาศาลที่ก่อให้เกิดแองคาโลลิสยังส่งผลให้เกิดภูมิประเทศอันแปลกประหลาดบริเวณฝั่งตรงข้ามของดาวเคราะห์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกว่าเวียดเทเรนอันมีลักษณะเป็นพื้นที่ขรุขระเต็มไปด้วยเนินเขาและร่องลึกนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังเชื่อว่าการชนครั้งนั้นอาจกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางภูเขาไฟทำให้ลาวาไหลท่วมเต็มแอ่งจนเกิดเป็นที่ราบเรียบคล้ายกับที่ราบมาเรียบนดวงจันทร์ในปี 2008 ยาน Messenger ของ NASA ได้บันทึกภาพแองคาโลลิสแบบเต็มพื้นที่ได้เป็นครั้งแรกทำให้ขนาดของมันถูกประเมินใหม่จาก 1,300 กิโลเมตรเป็น 1,550 กิโลเมตรพร้อมเผยให้เห็นโครงสร้างภายในที่ซับซ้อนทั้งรอยแตกและที่ราบจากลาวาซึ่งล้วนเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ถึงอดีตอันร้อนแรงของดาวพุธ 2. ดาวศุกร์เกราะป้องกันแห่งบรรยากาศดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศที่หนาทึบอย่างยิ่งโดยหนาแน่นกว่าโลกถึง 90 เท่าและประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กว่า 96% พร้อมด้วยเมฆกรดซัลฟิวริกด้วยเหตุนี้อุกกาบาตที่พุ่งเข้าสู่ดาวศุกร์ส่วนใหญ่จะถูกเผาไหม้และสลายไปจนหมดสิ้นทำให้บนดาวศุกร์มีหลุมอุกกาบาตที่ยืนยันแล้วเพียงประมาณ 1,000 แห่งเท่านั้นซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นอุกกาบาตขนาดเล็กมักจะแตกสลายไปในชั้นบรรยากาศที่มีอุณหภูมิสูงถึง 462 องศาเซลเซียสขณะที่พื้นผิวของดาวศุกร์เองก็มีการปรับสภาพใหม่อยู่เสมอในทุกๆ 500 ถึง 700 ล้านปีจากการไหลท่วมของลาวาที่ลบร่องรอยเก่าแก่ให้หายไปหลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดบนดาวศุกร์คือหลุมมีดมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 275 กิโลเมตรแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือภูมิประเทศฮัสเดบาเทเซราซึ่งมีลักษณะยับย่นเป็นพิเศษซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบโครงสร้างวงแหวนซ้อนกันขนาดใหญ่ถึง 1,450 กิโลเมตรงานวิจัยล่าสุดชี้ว่านี่อาจจะเป็นร่องรอยของหลุมอุกกาบาตโบราณที่เกิดจากการชนซ้อนกันของวัตถุ2ชิ้นทำให้ไม่ปรากฏรูปลักษณ์เป็นหลุมอุกกาบาตที่ชัดเจน 3. โลกการค้นพบที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำแข็งแม้โลกจะเผชิญกับการพุ่งชนจากอวกาศมาโดยตลอดแต่กระบวนการทางธรณีวิทยาเช่นการกัดเซาะโดยลมและน้ำได้บดบังร่องรอยเหล่านั้นไว้ปัจจุบันมีการยืนยันหลุมอุกกาบาตบนโลกแล้วกว่า190แห่งและยังคงมีการค้นพบใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปี 2018 นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ใต้ธารน้ำแข็งในกรีนแลนด์โดยการใช้เรดาร์ที่ติดตั้งบนเครื่องบินร่วมกับภาพถ่ายดาวเทียมเทอร่า
และอควาของ NASA โดยหลุมดังกล่าวมีชื่อว่าไฮอาวาธากว้าง31กิโลเมตรและถือเป็นหลุมอุกกาบาตแห่งแรกที่ถูกค้นพบใต้แผ่นน้ำแข็งหนาจากการศึกษาด้วยเทคนิค Argon Age Dating ในปี 2022 โดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียพบว่าหลุมนี้มีอายุ58ล้านปีซึ่งเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของไดโนเสาร์จากหลุมชิกชูลูปไม่นานนักไม่เพียงเท่านั้นในปีถัดมา NASA ยังค้นพบหลุมแห่งที่2ซึ่งอยู่ห่างจากหลุมแรกเพียง183กิโลเมตรชื่อว่าแพตเตอร์สันหรือไฮอาวาธา B ซึ่งกว้างถึง 36.5 กิโลเมตรแม้จะยังไม่สามารถระบุอายุที่แน่ชัดได้แต่การวิเคราะห์ชั้นน้ำแข็งบ่งชี้ว่ามันมีอายุอย่างน้อย 79,000 ปีและนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหลุมทั้งสองไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกัน 4. ดวงจันทร์พิพิธภัณฑ์แห่งรอยแผลดวงจันทร์ซึ่งปราศจากชั้นบรรยากาศและกระบวนการกัดเซาะได้กลายเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่บันทึกร่องรอยการพุ่งชนจากอวกาศมานานนับพันล้านปีหนึ่งในนั้นคือหลุมไทโคที่เกิดจากการชนเมื่อ108ล้านปีก่อนก่อให้เกิดหลุมกว้าง80กิโลเมตรและลึกถึง 4.7 กิโลเมตรไทโคถือเป็นหนึ่งในหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่อายุน้อยที่สุดบนดวงจันทร์และสามารถมองเห็นได้จากโลกด้วยตาเปล่าอย่างไรก็ตามหลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะก็คือแอ่ง South Pole Aitken ซึ่งกว้างถึง 2,500 กิโลเมตรและครอบคลุมพื้นที่เกือบ1ใน4ของด้านไกลของดวงจันทร์การปะทะที่ก่อให้เกิดแอ่งนี้เมื่อ 4,000 ล้านปีก่อนอาจรุนแรงมากพอที่จะส่งผลต่อการหมุนของดวงจันทร์และสร้างความแตกต่างทางธรณีวิทยาระหว่างด้านใกล้และด้านไกลแอ่งแห่งนี้จึงเป็นเป้าหมายสำคัญของการสำรวจเพื่อไขปริศนาประวัติศาสตร์ของระบบโลกและดวงจันทร์5. ดาวอังคารคลังข้อมูลแห่งหลุมอุกกาบาตดาวอังคารเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรักษาร่องรอยการพุ่งชนไว้ได้อย่างสมบูรณ์ด้วยชั้นบรรยากาศที่เบาบางเพียง 1% ของโลกทำให้สามารถรักษาสภาพของหลุมอุกกาบาตนับแสนแห่งไว้ได้อย่างคมชัดโดยมีการประเมินว่ามีหลุมขนาดใหญ่กว่า1กิโลเมตรมากถึง 635,000 แห่งแอ่งอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดคือเฮลลัสพลานิเทียซึ่งกว้าง 2,300 กิโลเมตรและลึกถึง 9 กิโลเมตรทำให้เป็นจุดที่ลึกที่สุดบนดาวอังคารนอกจากนี้ยังมีแอ่งขั้วเหนือหรือ Borealis Basin ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ถึง 40% ของซีกดาวทางเหนือและเชื่อว่าเกิดจากการชนของวัตถุขนาดมหึมาเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อนแอ่งแห่งนี้มีร่องรอยของน้ำแข็งและตะกอนแร่ดินเหนียวอย่างไรก็ตามแอ่ง Borealis ยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากสหพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติหรือ IAU ว่าเป็นหลุมอุกกาบาตเนื่องจากยังขาดลักษณะทางกายภาพที่ชัดเจนบางประการ 6. ซีริสจุดสว่างและความลับใต้พื้นผิวบนดาวเคราะห์แคระซีริสยานอวกาศดอนของ NASA ได้ค้นพบปริศนาที่น่าทึ่งที่สุดแห่งหนึ่งในระบบสุริยะนั่นคือจุดสว่างลึกลับภายในหลุมอุกกาบาตออกเคเตอร์ซึ่งมีอายุเพียง 20-34 ล้านปีต่อมานักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าจุดสว่างเหล่านี้คือโดมเกลือโซเดียมคาร์บอเนตที่ก่อตัวขึ้นจากน้ำเกลือร้อนซึ่งผุดขึ้นมาจากใต้พื้นผิวลึก40กิโลเมตรผ่านรอยแตกที่เกิดจากการพุ่งชนเมื่อน้ำระเหยออกไปได้ทิ้งคราบเกลือที่สว่างสดใสเอาไว้และยังก่อให้เกิดหมอกจางๆเหนือปากหลุมอีกด้วยซึ่งการค้นพบนี้ชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่าอาจมีแหล่งเก็บน้ำเกลือขนาดใหญ่คงอยู่ใต้พื้นผิวของซีริสมาจนถึงปัจจุบัน7. ดาวหาง Temple 1หลุมอุกกาบาตที่สร้างโดยมนุษย์ภารกิจ Deep Impact ของ NASA ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการส่งยานพุ่งชนเข้าปะทะดาวหาง Temple 1โดยเจตนาเพื่อสร้างหลุมอุกกาบาตที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นครั้งแรกการปะทะก่อให้เกิดหลุมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ150เมตรและทำให้เกิดกลุ่มฝุ่นฟุ้งกระจายออกมาการวิเคราะห์กลุ่มฝุ่นดังกล่าวเผยให้เห็นองค์ประกอบที่น่าสนใจโดยพบว่าพื้นผิวของดาวหางมีลักษณะร่วนคล้ายแป้งและการพุ่งชนได้เผยให้เห็นน้ำแข็งบริสุทธิ์จากใต้พื้นผิวซึ่งเป็นการยืนยันแนวคิดที่ว่าดาวหางมีบทบาทสำคัญในการส่งผ่านน้ำไปทั่วระบบสุริยะในยุคแรกเริ่ม 8. ไมมัสดวงจันทร์เดสตาดวงจันทร์ไมมัสของดาวเสาร์มีลักษณะโดดเด่นจากหลุมอุกกาบาตเฮอร์เชลที่มีความกว้างถึง139กิโลเมตรหรือเกือบ1ใน3ของเส้นผ่านศูนย์กลางทั้งหมดของดวงจันทร์เองทำให้มันดูคล้ายกับเดสตาจากภาพยนตร์เรื่อง Star Wars
หลุมเฮอร์เชลก่อตัวขึ้นเมื่อพันล้านปีก่อนจากการปะทะที่รุนแรงจนเกือบทำให้ดวงจันทร์แตกสลายและยังทิ้งรอยแตกขนาดใหญ่ไว้ที่อีกฟากหนึ่งของดวงจันทร์อีกด้วยภาพถ่ายจากยาน Voyager ในช่วงทศวรรษที่ 1980 ทำให้ลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์นี้เป็นที่รู้จักไปทั่วและต่อมายาน Cassini-Huygens ได้ยืนยันว่าไมมัสเป็นดวงจันทร์น้ำแข็งและลักษณะที่คล้ายกับสถานีอวกาศในภาพยนตร์นั้นเป็นผลมาจากขนาดที่เล็กของมันประกอบกับขนาดที่ใหญ่เป็นพิเศษของหลุมอุกกาบาตนั่นเอง